สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลังไมค์วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าข่าวหรือวิจารณ์การเมืองแต่เราจะพาคุณดำดิ่งลงไปในหัวใจของคนที่เคยยิ่งใหญ่อยู่ในอำนาจสูงสุดและวันหนึ่งต้องเผชิญความจริงที่เจ็บกว่าเพราะโดนโหวตไม่ไว้วางใจคือไม่มีใครเชื่อใจอีกแล้วพี่บอยคะ ถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งคนทั้งประเทศเลิกเชื่อในตัวเรา ทั้งสื่อก็ขุดข่าวเก่า ทั้งโพลก็ดิ่ง พี่ว่าคนที่เคยอยู่จุดสูงสุดจะรู้สึกยังไงคะ อืมถ้าเป็นผมคงเหมือนยืนอยู่บนยอดตึกแล้วมีคนมาถีบหลังโดยไม่ทันตั้งตัวมันไม่ใช่แค่เสียอำนาจนะแต่มันเสียความเป็นตัวตนที่เรายึดถือมาตลอด ใช่เลยค่ะ ล่าสุดมีข่าวรัฐมนตรีคนหนึ่งที่กำลังกลัวตกเก้าอี้ แต่พอเขาบอกว่าถ้าเราหายไปตนนี้ ทุกอย่างที่สร้างมาจะหายหมด มันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่เราคุยกันทุกครั้งก็คือความอยากหรือความโลภที่มาในรูปแบบที่ลึกที่สุดไม่ใช่แค่อยากมีแต่คือกลัวไม่มีคือพอเราเคยได้อำนาจเคยมีคนยกมือไหว้เคยเป็นข่าวทุกวันเราก็เผลอไปยึดติดว่านั่นคือตัวเราคล้ายๆกับว่าถ้าคนไม่พูดถึงเราแล้ว เราก็ไม่มีค่าอีกต่อไปใช่ไหมคะ ใช่เลยครับนี่แหละคือตัวอัตตราที่แฝงอยู่ในตำแหน่งและชื่อเสียงพอคะแนนตกใจมันเลยเริ่มไหวทั้งที่ร่างกายยังอยู่ในตำแหน่งแต่ความหมายของตัวตนมันพังไปดังนั้นบางทีสิ่งที่เรากลัวไม่ใช่การแพ้เลือกตั้งแต่คือการแพ้ใจตัวเอง และนั่นคือจุดที่จริยธรรมเริ่มตายไปก่อนตำแหน่งจะหาย โอ้โหพี่บอยพูดประโยคนี้หนูขนลุกเลย แปลว่าคนเราแม้จะยืนอยู่ในอำนาจก็จริงแต่ถ้าไม่มีศรัทธามันก็เหมือนยืนอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆที่ไม่มีใครฟังอีกแล้วสัจธรรมข้อนี้แรงมากนะ เพราะมันสอนว่าอย่ารอให้คนหยุดเชื่อก่อนจะหยุดโกง เพราะศรัทธาต่อให้มีเงินก็ซื้อกลับมาไม่ได้ บางทีคนเราควรเตรียมใจลงจากเวทีให้สง่างามพอๆกับตอนขึ้นเวทีนะคะ ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือต้องฝึกใจให้วางอัตตา เพราะสุดท้ายแล้วตำแหน่งมันเปลี่ยนมือได้ทุกวินาที แต่ธรรมะจะอยู่กับเราตลอดไป ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในมองโลกหลังใหม่ รายการที่ไม่พาคุณแค่ฟังข่าว แต่พาย้อนดูใจตัวเองหลังฉากของโลกแห่งความเป็นจริง สวัสดีค่ะสวัสดีครับ